สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าชวนร้อยมาลัยดอกพุธสีขาวล้วนแบบง่ายๆแบบนี้นะคะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีดอกพุธดอกรักเข็มร้อยมาลัยเชือกฟางเข็มได้และกรรไกรค่ะทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยขั้นตอนแรกร้อยดอกพุธ5ดอกแถวละ5ดอกนะคะแล้วก็วางเรียงสลับกันไปแบบนี้ทุกแถวจนครบจำนวนตามที่เราต้องการค่ะได้ความยาวตามต้องการแล้วแล้วก็ลูดเขาลงมาให้อยู่ในเชือกฟางค่ะจากนั้นก็มัดเขาค่ะมัดเขาเข้าหากันนะคะมัดให้แน่นๆค่ะแล้วก็ตัดเชือกส่วนที่เกินทิ้งไปค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาร้อยรัดข้อนะคะร้อยดอกพุธแถวละ3ดอกและวางสลับกันทุกแถวเหมือนเดิมค่ะได้ความยาวตามต้องการแล้วเราก็ลูดเขาลงมาใส่เชือกฟางค่ะจากนั้นก็มัดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ตัดเชือกฟางส่วนที่เกินทิ้งไปขั้นตอนต่อไปเราจะทำดอกพุธให้เป็นดอกขาแบบนี้ค่ะหยิบดอกพุธขึ้นมา1ดอกจากนั้นหยิบดอกที่2มาวางลดหลั่นกันลงไปแบบนี้นะคะต่อไปก็ใช้ได้สีขาวมาพันรอบค่ะมัดไป1ทบแล้วก็พันนะคะให้เขาอยู่ให้เขาแน่นค่ะต่อไปก็วางเรียงกันแบบนี้ให้เป็นวงกลมทำเหมือนเดิมแบบนี้เลยค่ะแถวที่2นี้ใช้4ดอกด้วยกันนะคะก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะต่อไปแถวที่3ก็วางเรียงความสูงนะคะก็ลดหลั่นลงมาเหมือนเดิมค่ะแถวที่3นี้ใช้6ดอกด้วยกันค่ะเราก็จะวางเรียงให้เป็นวงกลมแล้วก็ใช้ได้พันแบบนี้ให้แน่นนะคะ
ครบแล้วเราก็มัดเขาค่ะแบบนี้แล้วก็ค่อยๆมัดอีกรอบหนึ่งมัด2รอบ3รอบให้เขาอยู่ตัวนะคะแล้วก็จับจัดระเบียบเขาค่ะจากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินทิ้งไปก็จะได้ดอกขาจากดอกพุธแบบนี้ค่ะต่อไปเราก็มาร้อยอุบะกันเลยใช้ดอกขาที่เราทำเตรียมไว้ร้อยเข้าไปก่อนค่ะจากนั้นก็ตามด้วยดอกลักจับจัดระเบียบเขาค่ะดอกรักใช้7ดอกด้วยกันนะคะก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะจากนั้นเราก็นำมามัดรวมกันอุบะที่ฟ้าใช้3เส้นนะคะเพื่อนๆจะทำ5เส้นก็ได้นะคะตามใจชอบเลยได้แบบนี้ค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วก็ตัดเชือก1เส้นทิ้งไปให้เหลือ2เส้นนะคะจากนั้นก็ใช้เข็มเล็กร้อยเข้าไปในรัดข้อของเราค่ะทั้ง2เส้นเลยได้แบบนี้ค่ะต่อไปก็นำเข้าไปมัดกับตัวพวงได้เลยจากนั้นก็ตัดเชือกส่วนที่เกินทิ้งไปค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยดอกพุธสีขาวล้วนแบบง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝากกันด้วยนะสำหรับวันนี้ฟาลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ